使いたくはなかったが仕方ねえ。見えるか、全てを焼き尽くすこの光が、これが最後の月牙伝承だ。こんなもんじゃねえ。ここからだろ。楽しくなるのはよ。せっかく来たんだから楽しんでいきなさいよ。覚悟し合う。地獄走者逃がしはせんで。我が剣筋刑に見切ることなどかなわぬ。私と貴様の格の差、その身をもって知るが俺は守りたいもの全てを守る力が出力開始。 50%、80%、充填完了。いきます。โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่คลิปจะอันดับตัวละคร 2,000 มณีนะครับก็คลิปนี้เป็นการจะอันดับตัวละครคลิปแรกของช่องเลยนะครับแล้วก็เป็นคลิปที่ติดค้างเพื่อนๆติดค้างท่านผู้ชมไว้นานมากเลยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับโอเคครับในคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะลิสต์มาให้แค่9ตัวละครพอนะครับเพราะว่าถ้าเอามาเยอะเกินมันก็จะเยอะเกินนะครับ หยอกก็อยากได้นำตัวละครไปด้วยนะครับก็เผื่อก็เล่นคนไหนอยากแลกตัวละครนู่นนี่นั่นมาเล่นนะครับจะลิสต์มาให้9ตัวละครในอันดับ9ตัวละครนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2แพทเทิร์นนะก็คืออันดับที่9ถึงอันดับที่5นะครับเดี๋ยวจะไล่จากล่างขึ้นบนนะครับก็จะเป็นตัวละครที่เรียกว่ายังไงดีสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากแบกแนวแล้วกันนะครับไม่อยากแลกตัวละครแบบซ้ำกับคนอื่นเห็นคนอื่นแลกตัวนั้นตัวนี้มาเต้นเยอะแล้วนะครับประมาณนี้แล้วก็ในลิสต์อันดับที่4ถึงอันดับที่1นะครับก็จะเป็นตัวละครที่เก่งมากนะครับใน 2,000 มณีนะที่เป็นตัวที่ควรมีนะครับโอเคก็สำหรับผู้เล่นใหม่อยากแลกตัวละคร 2,000 มณีมาเล่นเป็นตัวแรกนะครับก็จะแนะนำเป็น4อันดับแรกเลยนะครับโอเคประมาณนี้ครับโอเคครับเนื้อหาประมาณนี้นะครับในคลิปก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับติดตามแบบปังก็เดี๋ยวเราไปเริ่มจากอันดับที่9เลยครับไป let's goอันดับที่9อิจิโกะในจุดเด่นของตัวละครตัวนี้นะครับคือมีระยะการโจมตีของสกิลอันติที่ไกลแล้วก็รุนแรงมากในช่วงที่ตัวละครนี้ฮอตหรือช่วงที่ตัวละครนี้มาแรกๆนะครับยังไม่มีตัวละครใหม่ๆเข้ามาจะเป็นตัวละครที่เรียกว่าน่ากลัวมากนะครับในโหมด PVP 1-1 เนื่องจากระยะการโจมตีของสกิลอันตินะครับก็หากไม่กะจังหวะหลบดีๆก็อาจจะตุยหรือว่าเกือบตุยได้เลยนะครับในดาบเดียวเอาละครับต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่รายละเอียดสกิลแล้วก็พาสซีฟของตัวละครนี้กันนะครับอันดับแรกเดี๋ยวเราไปดูกันที่พาสซีฟของตัวละครนี้ก่อนนะครับตรงขั้น9นะเวลาปล่อยสกิลนะครับร่างแกร่งเมื่อได้รับท้ายที่สุดดาเมจลดลง 10% นะครับก็ความหมายก็คือเมื่อตัวละครนี้นะครับ
ปล่อยสกิลหรือว่าใช้สกิลนั่นเองนะครับตัวละครนี้จะมีความถึกขึ้น 10% นะครับประมาณนี้นะครับต่อไปเดี๋ยวมาดูกันที่รายละเอียดสกิลกันนะครับสกิลที่1นะครับก่อนปลดปล่อยเป็นสกิลที่จะพุ่งไปข้างหน้านะครับพุ่งเข้าหาศัตรูนะอย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่ทำให้ศัตรูนั้นติดพันธนาการนะครับก็คือศัตรูนั้นไม่สามารถเคลื่อนไหวได้นะครับหรือว่าใช้สกิลแดชได้นั่นเองนะครับไม่สามารถใช้สกิลแดชหลบได้แล้วก็อิงตามค่าดาเมจนะครับเพื่อนฟู HP ก็คือเพื่อนฟู HP ตามค่าดาเมจที่ทำได้นะครับประมาณนี้นะครับในสกิลที่1ต่อมานะครับสกิลที่2สกิลที่2ก็เป็นสกิลที่พุ่งเข้าหาตัวละครเหมือนเดิมนะครับพุ่งเข้าหาศัตรูนะแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่ทำให้ศัตรูนั้นติดมึนงงหรือว่าสตันนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่ม ATK นะครับให้กับตัวเองก็เพิ่มกรอบโอเคครับประมาณนี้ในสกิลที่2นะครับต่อมานะครับสกิลหลังปลดปล่อยสกิลที่1นะครับสกิลที่1นี้หลังปลดปล่อยจะเปลี่ยนเป็นสกิลระยะไกลนะครับก็เอฟเฟกต์สกิลนั้นยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนโอเคครับต่อมานะครับในสกิลที่2สกิลที่2ก็เช่นกันนะครับหลังปลดปล่อยนี้จะเป็นเปลี่ยนเป็นสกิลระยะไกลนะครับแล้วก็เอฟเฟกต์สกิลก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนโอเคครับต่อมาก็เดี๋ยวเราไปดูกันที่สกิลอันตินะครับในตรงนี้มันไม่มีให้กดดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแปะรูปไปด้วยนะครับก็ในส่วนของสกิลอันตินะครับควงดาบใหญ่นะครับเป็นทางและมีโอกาสที่ไม่ใช่มีโอกาสคือติดคิแน่นอนนะครับทำดาเมจเป็นคริติคอลแน่นอนในเวลาเดียวกันนะครับได้รับผมลบบัฟของศัตรูทั้งหมดนะครับคือล้างบัฟของศัตรูทั้งหมดเลยนะครับก็ล้างบัฟดีๆของศัตรูนั่นเองนะครับก็เพื่อนฟู SP นะครับตามค่าดาเมจที่ทำได้ประมาณนี้ครับในส่วนของสกิลอันติต่อมานะครับสกิลเชยร์ลบเมื่อเรากดใช้นะครับทำให้ศัตรูนั้นลดเกราะลง 40% นะครับแล้วก็มีโอกาสสูงนะครับที่ทำให้ศัตรูนั้นติดมึนงงนะครับหรือว่าติดสตันนั่นเองนะครับถ้าโดนนะก็สกิลช่วยลบอันนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับก็แต่ก่อนนั้นระยะการโจมตีของสกิลช่วยลบของมูเกสึนี้ไม่ได้เท่ากับระยะโจมตีของอันติตัวจริงนะครับแต่ว่าตอนนี้ได้ปรับมาใหม่นะครับทำให้สกิลช่วยลบนั้นมีระยะการโจมตีเท่ากับอันติของตัวจริงเลยนะครับก็ถือว่าปรับมาได้น่าใช้พอสมควรนะครับในปัจจุบันนะก็ตัวละครนี้ก็ถือว่าพอสามารถเอาไปใช้ต่อได้นะครับพอใช้ต่อได้ยาวสำหรับผมนะครับต่อมานะครับสกิลอิจิโกะเมื่อสกิลอิจิโกะติดนะครับหรือว่าทำงานนั่นเองมันจะเป็นสกิลอิจิโกะนี้จะเป็นมีโอกาสติดนะครับเรากดใช้ไม่ได้นะก็เมื่อติดนะครับทำให้ศัตรูนั้นติดพันธนาการนะครับหรือว่าเคลื่อนไหวแล้วก็ใช้สกิลแดชหลบไม่ได้นั่นเองนะครับแล้วก็มีผลลดเกราะเพิ่มขึ้นมาโอเคครับในส่วนของสกิลอิจิโกะก็เนื่องด้วยว่าตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครที่เข้ามาเป็นตัวละครในยุคแรกๆนะครับพวกสกิลหรือว่า Passive Exit ความสามารถมันก็
ไม่ได้บือหวามากเท่าไหร่นะครับเมื่อเทียบกับตัวละครใหม่ๆนะครับในยุคปัจจุบันที่เข้ามาหลังจากนั้นนะครับก็ให้มีดีแค่ความเท่นะครับแล้วก็สกิลอันติที่ไกลแล้วก็แรงนะครับสำหรับผมนะก็ในส่วนมากนะครับปัจจุบันผู้เล่นส่วนมากก็รู้วิธีแก้หรือว่าหลบกันหมดแล้วนะครับก็เอาอันดับที่ 9 ไปนะครับสำหรับตัวละครอิจิโกะมูเกสึนะครับ 月が伝承だ。อันดับที่ 8私と貴様の格の差その身をもって知る ก็ในอันดับที่ 8 นี้ก็ขอยกให้พี่เบียร์อสูรของเรานะครับก็นอกจากอวตารความสวยงามหล่อเท่ของตัวละครแล้วนะครับยังมีสกิลการแช่แข็งนะครับที่รุนแรงมากๆซึ่งสกิลการแช่แข็งนี้นะครับเมื่อกดปล่อยนะครับเราจะสามารถใช้ได้ถึง2 ครั้งเลยและสกิลนี้ถึงจะเป็นสกิลระยะไกลนะครับเมื่อเรากดใช้นั้นศัตรูก็จะโดนทันทีเลยนะครับถือว่าเป็นสกิลระยะไกลที่ไวมากๆเลยนะครับศัตรูก็มีโอกาสที่จะหลบได้ยากเช่นกันแล้วก็ยังมีสกิลอันตินะครับจุดเด่นของตัวนี้นะครับสกิลอันติที่สามารถทำให้เรานั้นติดอมตะได้นะครับแต่ว่ามันจะเป็นโอกาสติดอมตะนะครับไม่ใช่ว่าเราใช้แล้วจะติดเลยนะแต่สกิลนี้ก็สามารถใช้ได้ถึง2 รอบเลยนะครับก็ถือว่าไม่ดีไม่เลวเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะเอาละครับต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่รายละเอียดสกิลนะครับแล้วก็พาสซีฟของพี่เบียร์อสูรตัวนี้กันนะครับ私と貴様の格の差その身をもって知るがいいอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูกันที่พาสซีฟของพี่เบียร์อสูรกันก่อนนะครับขั้น 9เช่นเคยนะครับในเวลาปล่อยสกิลนะครับร่างแกร่งและความเสียหายที่ได้รับลดลง 15% นะครับก็ความสามารถจะคล้ายๆกับตัวละครมูเกสึนะครับก่อนในเมื่อตอนที่เราใช้สกิลหรือว่าปล่อยสกิลนะครับตัวละครนี้จะถึกขึ้นนะครับโอเคต่อมานะครับรายละเอียดสกิลที่1นะครับก่อนปล่อยเมื่อใช้สกิลนะครับโดนศัตรูนะมีโอกาสสูงนะครับทำให้ศัตรูนั้นถูกแช่แข็งนะครับแล้วก็เพิ่มฟู HP นะครับตามค่าดาเมจที่ทำได้แล้วก็เพิ่ม ATK ให้กับตนเองเป็นจำนวนมากนะครับวงเล็บสลายไม่ได้นะโอเคครับสกิลที่1ต่อมานะครับสกิลที่2เมื่อใช้สกิลนะครับโดนศัตรูนะทำให้ศัตรูนั้นตาบอดนะครับหรือว่ามืดบอดนั่นเองแล้วก็ลดเกราะศัตรูนะครับและเพิ่มดาเมจแล้วก็เพิ่มคริให้กับตนเองนะครับโอเคต่อมานะครับสกิลหลังปลดปล่อยสกิลที่1นะครับก็เป็นสกิลทีเด็ดของตัวละครนี้นะครับไม่ใช่สกิลนะครับมีโอกาสสูงนะครับทำให้ศัตรูนั้นถูกแช่แข็งเช่นเคยนะครับแต่ว่าหลังปลดปล่อยนะครับสกิลนี้สามารถใช้ได้ถึง2 ครั้งเลยแล้วก็เป็นสกิลที่ไวมากๆนะครับคือใช้แล้วนั้นศัตรูนั้นติดแช่แข็งได้เลยนะครับโอเคนะครับประมาณนี้ในสกิลที่1ต่อมานะครับในสกิลที่2สกิลที่2นี้ก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนเอฟเฟกต์นะแต่ว่าในสกิลที่2นะครับมันจะมีผลพิเศษบางอย่างนะครับเวลาจากที่ผมเล่นมานะหรือว่าเจอมานะครับมันจะมีความสามารถเหมือนจะลดดาเมจลงชั่วครู่นะครับคือศัตรูนี่จะตีเราเข้ามาแล้วก็หลังจากที่เราใช้สกิลที่2นะ
มันจะมีโอกาสที่ศัตรูนั้นจะตีดาเมจเราไม่เข้าเลยนะครับก็ความสามารถตรงนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันบั๊กหรือว่าอะไรนะครับก็ถ้าเพื่อนๆรู้ว่าสามารถเสริมได้นะครับแต่ว่าตรงรายละเอียดสกิลอ่ะมันไม่มีบอกนะครับประมาณนี้นะครับในสกิลที่ 2ต่อมานะครับสกิลอันติเมื่อใช้สกิลนะครับตนเองได้รับผลล่างแกล่งนะครับแล้วก็ได้รับผลไร้ทิมทานแน่นอนแต่ว่าถึงจะเขียนว่าแน่นอนนะครับแต่ว่ามันมีโอกาสติดนะครับไม่ใช่ว่าเราใช้สกิลแล้วมันจะติดอมตะเลยนะครับแต่ว่ามันจะมีวงเล็บอยู่ว่าสลายไม่ได้นะครับก็คืออมตะของตัวเนี้ยถ้าติดขึ้นมานะครับมันจะไม่สามารถสลายได้ก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับแต่ถ้าใช้แล้วติดเลยอันนี้ก็จะดีขึ้นนะครับถ้าตัวนี้ปรับมาก็น่าจะเป็นตัวที่น่าเล่นมากขึ้นนะครับสำหรับผมนะแล้วก็ฟื้นฟู HP นะครับตามค่าดาเมจที่ทำได้และสลายผลบัฟของศัตรูทั้งหมดโอเคครับประมาณนี้ในส่วนของอันติต่อมานะครับสกิลช่วยลบเมื่อใช้สกิลนะครับมีโอกาสสูงทำให้ศัตรูนั้นถูกแช่แข็งนะครับแล้วก็สลายผลบัฟของศัตรูทั้งหมดก็ถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับสกิลช่วยลบของตัวละครนี้นะก็สามารถเอาไปเล่นใช้เล่นต่อได้ยาวๆนะครับต่อมาครับสกิลอิจิโกะเมื่อสกิลอิจิโกะติดนะครับได้รับผลคริเพิ่มแล้วก็สลายผลบัฟของศัตรูทั้งหมดนะครับก็ถือว่าดีพอสมควรนะโอเคครับประมาณนี้ก็สำหรับตัวละครนี้นะครับถึงจะดูเก่งแต่ว่าผมว่ายังมีข้อเสียนะครับอยู่ที่อันติคือตัวละครนี้ถึงจะมีสกิลที่แรงนะครับแล้วก็สกิลการแช่แข็งที่ไวแต่สำหรับผมคิดว่าตัวละครนี้มันดูเชื่องช้าไปนะครับมันดูเป็นเป้าที่ใหญ่มากนะสำหรับผมคิดว่าถ้าตัวละครนี้มีการบัฟสกิลอันติให้ใช้อมตะแล้วติดเลยนะครับเหมือนกับตัวละครอุนคิวล่า SP นะครับเพราะว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เก่งขึ้นมามากเลยนะครับสำหรับผมนะน่าจะพอสู้กับตัวละครในยุคปัจจุบันได้สูสีเลยนะครับหรือว่าอาจจะเก่งแบบสู้ได้เลยแต่ในตอนนี้นะครับสำหรับผมก็ถือว่ายังเก่งพอประมาณนะครับแล้วก็ถือว่ายังพอเล่นได้นะสำหรับใครที่อยากแปลกแนวนะครับหยิบตัวนี้มาเล่นก็ถือว่ายังเล่นได้นะครับแต่ก็นะก็เอาอันดับที่8ไปก่อนนะครับสำหรับพี่เบียร์ส่วนของเรานะ私と貴様の格の差その身をもって知るがいいอันดับที่俺は守りたいものすべてを守る力が欲しいんだ7สำหรับความหล่อเท่ของตัวละครนี้คงไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับทั้งรูปลักษณ์ต่างๆของสกินตัวละครมันนะครับถือว่าหล่อเท่จริงๆนะครับสมกับที่เป็นตัวประกอบของส้วมของเราเลย ก็สำหรับอิจิโกะ SP นะครับตัวละครนี้ถือเป็นตัวละครที่เรียกว่าแบบเบิร์กดาเมจได้รุนแรงมากๆนะครับเป็นตัวละครขวัญใจสายบู๊อีกตัวละครหนึ่งเลยนะครับแต่ว่าหลักๆเลยก็คือมันเท่นะครับแล้วก็ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวละครแรกเลยนะที่มีพาสซีฟหรือว่าสกิลติดตัวนะครับที่เวลาเลือดหรือ SP แล้ว SP เรานั้นต่ำกว่า 50% นะครับจะมีผลอมตะหรือว่าไร้เทียมทานนะครับเด้งขึ้นมานั่นเองเอาละครับต่อไปก็เดี๋ยวเรามาดูกันที่
รายละเอียดของสกิลหรือว่าพาสซีฟของตัวละครนี้กันครับ俺は守りたいもの全てを守る力が欲しいんだอันดับแรกนะครับก็มาดูกันที่พาสซีฟของตัวละครกันก่อนนะครับทุกครั้งที่เสีย HP ไป 4% นะครับจะมีผลเพิ่ม ATK แล้วก็เพิ่ม Critical นะครับเพิ่มมา 4% ก็ตัวละครนี้นะครับยิ่งเลือดน้อยก็จะยิ่งตีแรงนะครับความหมายของ Passive แล้วก็เมื่อ HP นะครับต่ำกว่า 50% ค่าความโกรธนะครับหรือว่าการปลดปล่อยของเรานั้นจะเต็มขึ้นมานั่นเองนะครับแล้วก็ได้รับผลไร้เทียมทานแล้วก็ทุก60 วินาทีนะครับจะรีโคดาวเอฟเฟกต์นี้1ครั้งนะครับก็เมื่อตัวนี้ HP นั้นต่ำกว่า 50% นะครับถ้าค่าความโกรธของเรานั้นยังไม่เต็มนะครับตัวนี้ก็จะบัฟค่าความโกรธขึ้นมาเต็มเลยสามารถปลดปล่อยได้อีกครั้งนะครับก็มีผลไร้เทียมทานขึ้นมาด้วยก็ถือว่าดีใช้ได้เลยนะครับโอเคครับในส่วนของพาสซีฟต่อไปนะครับในส่วนของรายละเอียดสกิลที่1นะครับก่อนปลดปล่อยสกิลนี้เป็นสกิลพุ่งเข้าหาศัตรูนะครับมีโอกาสสูงทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะหลับนะครับแล้วก็ห้ามเพิ่มฟู HP นะครับสลายไม่ได้ด้วยแล้วก็ได้รับผลร่างแกร่งนะครับต่อมานะครับสกิลที่2สกิลที่2ก็เป็นสกิลพุ่งเข้าหาตัวเหมือนเดิมนะครับเมื่อใช้สกิลนะครับเพิ่ม ATK ให้กับตนเองแล้วก็เมื่อโดนศัตรูนะครับจะเพิ่มฟู SP ตามค่าดาเมจที่ทำได้นะครับแล้วก็ได้รับโล่โอเคครับในสกิลที่2ต่อมานะครับสกิลหลังปลดปล่อยสกิลที่1ก็เอฟเฟกต์ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังเป็นสกิลที่พุ่งเข้าหาตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์ใดๆนะครับโอเคครับต่อมานะครับสกิลที่2สกิลที่2นี้หลังปลดปล่อยดาเมจก็ไม่ใช่ดาเมจเอฟเฟกต์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นสกิลที่พุ่งเข้าหาตัวเหมือนเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์แต่อย่างใดโอเคครับในส่วนของสกิลที่2ต่อมานะครับสกิลอันติเมื่อใช้สกิลนะครับทำลายนะครับได้รับผลลบบัฟของศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็ติดคริแน่นอนนะครับซึ่งสกิลอันตินี้เป็นสกิลที่แบบแรงมากเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะก็มีประมาณนี้นะครับในส่วนของเอฟเฟกต์สกิลอันติต่อมานะครับสกิลช่วยลบเมื่อกดใช้นะครับมีโอกาสสูงนะครับทำให้ศัตรูนั้นหลับแล้วก็ตัวเรานะครับได้รับผลเพิ่ม ATK นะครับแล้วก็ต่อมานะครับคือทีเด็ดของตัวละครนี้เลยนะครับเมื่อเราไปใช้ต่อนะเป็นสกิลอิจิโกะนะครับเมื่อสกิลอิจิโกะติดนะครับตัวเองได้รับผลไร้เทียมทานนะครับซึ่งจะสลายไม่ได้ต่างจากตัวของอิจิโกะดำนะครับที่ต่อให้เอามาใช้ในสกิลของอิจิโกะนะเมื่อติดสกิลอมตะนะครับมันก็จะมีตัวละครบางตัวนะครับที่สามารถสลายอมตะได้นะแต่ตัวละครนี้ไม่สามารถสลายได้นะครับซึ่งเป็นอมตะที่ดีมากแล้วก็ติดได้นานด้วยนะสำหรับใครที่เอามาใช้ต่อนะครับถือว่าเป็นตัวละครที่เอามาใช้ต่อได้ยาวๆแล้วก็ดีมากเลยโอเคครับประมาณนี้ก็สำหรับใครนะครับที่เป็นสายบูนะครับชอบตัวละครที่สกิลแรงๆบูนะครับตัวละครนี้ก็เป็น
อีกตัวละครหนึ่งที่ผมคิดว่ายังน่าเล่นอยู่นะครับแถมสกิลพาสซีฟก็ถือว่าไม่ตกยุคมากนะครับก็มีความสามารถที่เป็นอมตะได้นะแล้วก็ยังสามารถเอาไปใช้ต่อได้ยาวๆนะครับในสกิลอิจิโกะนะครับที่ผมได้พูดไปนะแล้วก็ส่วนข้อเสียนะครับขอเสริมหน่อยก็คืออย่างว่านะครับมันเป็นตัวละครในช่วงแรกๆพวกสกิลพวกเอฟเฟกต์สกิลหรือว่าพาสซีฟมันยังไม่บือหวามากนะครับแต่ก็สำหรับผมคิดว่าถ้าวัดจากความแรงของตัวละครนี้นะครับคือมันสู้กับตัวละครในยุคปัจจุบันได้เลยนะคือดาเมจมันแรงมากนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับในปัจจุบันจะวัดความแรงอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับว่ามันยังเปลี่ยนไม่พอนะถ้าวัดความหล่อเท่ก็อาจจะกินขาดนะครับ ก็เอาอันดับ7ไปเลยสำหรับตัวละครอิจิโกะ SP นะครับ俺は守りたいものすべてを守る力が欲しいんだอันดับที่せっかく来たんだから楽しんでいきなさいよ6ก็สำหรับเจ๊แกนะครับก็เป็นตัวละครที่ไม่มีสกิล CC เลยนะครับซักสกิลแต่ก็แลกมาด้วยดาเมจที่ OP สุดๆนะครับหรือว่า Overpower มากๆจุดเด่นเลยก็คือสกิลการลดเลือดแบบ DOS นะครับที่จะลดเลือดคู่ต่อสู้ทุกวินาทีแล้วก็เป็นการลดเลือดที่แรงมากๆเลยนะครับแถมปัจจุบันนี้ยังมีการบัฟพาสซีฟขึ้นมาจากเมื่อก่อนนะครับทำให้ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ผมว่าน่าหยิบมาเล่นขึ้นนะครับในปัจจุบันแล้วก็ซึ่งในปัจจุบันก็เริ่มเห็นผู้เล่นบางคนนะครับเก็บกลับมาเล่นบ้างนะในโหมด PVP นะครับคือสกิลเจ๊แกนี่โคตรแรงนะครับแล้วก็เบิ่มมากๆเบิ่มพอกับหน้าเอาละครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่รายละเอียดของสกิลกันนะครับせっかく来たんだから楽しんでいきなさいよในอันดับแรกนะครับในพาสซีฟของตัวละครลานิทุอสูรนะครับอันดับแรกนะครับจะเป็นภูมิคุ้มกันคำสาปนะครับก็คำสาปจะเป็นสถานะดีบัฟที่ทำให้ตัวเรานะครับถ้าเราโดนเข้าไปจากศัตรูครับทำให้เราไม่สามารถเพิ่มบัฟดีๆให้กับตัวเองได้นะครับแต่ว่าตัวนี้จะมีภูมิคุ้มกันคำสาปอยู่นะครับก็ไม่สามารถใช้กับตัวละครนี้ได้แล้วก็เมื่อ HP นะครับต่ำกว่า 50% แต่ได้รับผลไลฟ์เทมทานนะครับก็ทุกๆ60วินาทีนะครับจะรีโคดาวเอฟเฟกต์นี้ครั้งแล้วก็ต่อมานะครับไม่สามารถเพิ่มบัฟเชิงลบได้นะครับในระหว่างที่ตัวละครนี้ใช้สกิลอยู่แล้วก็สร้างดาเมจต่อสถานะเลือดไหลนะครับดาเมจเพิ่มขึ้น 20% ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงที่ไม่สามารถเพิ่มบัฟเชิงลบได้ก่อนนะครับก็คือในขณะที่ตัวละครนี้ใช้สกิลอยู่นะครับตัวละครนี้จะไม่โดนสถานะอะไรต่างๆเลยนะครับคือจะโดนแค่ดาเมจอย่างเดียวก็ศัตรูสมมติศัตรูใช้สตันหรือว่าแช่แข็งหรือว่าอาจจะเป็นสกิลที่มีสถานะเผาไหม้ติดพิษเข้ามานะครับตัวละครนี้ก็ในขณะที่ใช้สกิลอยู่นะครับจะไม่โดนสถานะใดๆเลยประมาณนี้ครับแล้วก็ต่อมานะครับพาสซีฟที่สร้างดาเมจต่อศัตรูที่สถานะเลือดไหลนะครับก็คือเมื่อศัตรูนี้ติดสถานะเลือดไหลอยู่นะครับตัวละครนี้จะโจมตีศัตรูตัวนั้นนะครับแรงขึ้น 20% แล้วก็ในพาสซีฟของตัวละครนี้นะครับในเมื่อก่อนนะถ้าผมจำได้นะครับที่เคยเข้ามาอ่านนะมันจะไม่เป็นแบบนี้นะครับที่ผมบอกว่ามันบัฟเพิ่มขึ้นมานะคือเมื่อก่อนนะครับถ้าจำได้นะพาสซีฟของตัวละครนี้นะครับจะเป็นในเวลาที่ตัวละครนี้ปลดปล่อยอยู่นะครับ
ตัวละครนี้จะไม่โดนสถานะใดๆเลยนะครับอันนี้ที่เป็นเมื่อก่อนนะครับที่ผมจำได้นะแต่ว่าถ้าจำผิดก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆก็สามารถเสริมได้นะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับอันนี้จากที่ผมเคยอ่านเมื่อก่อนนะครับก็พาสซีฟมันไม่ได้เป็นแบบนี้นะโอเคครับต่อมานะครับในส่วนของรายละเอียดสกิลนะครับสกิลที่ 1เมื่อเราใช้สกิลนะครับโดนศัตรูมีโอกาสสูงนะครับทำให้ศัตรูนั้นติดสับสนนะครับก็คือเดินไม่ตรงนั่นเองนะครับสับสนก็เวลาศัตรูเดินไปขวาศัตรูก็จะเลี้ยวซ้ายมานั่นเองนะครับสลับอันนี้เสริมให้สลับเพื่อนๆที่ไม่รู้นะครับความสามารถของสับสนนะแล้วก็ต่อมานะครับห้ามเพื่อนฟู HP นะครับก็มีวงเล็บไม่สามารถลบล้างได้นะครับแล้วก็เพิกเฉยต่อเอฟเฟกต์ทรหดนะครับก็คือศัตรูที่มีสถานะทรหดอยู่นะครับก็จะโดนเอฟเฟกต์อันนี้เข้าไปเต็มๆเลยแล้วก็ตนเองได้รับโล่ครับประมาณนี้นะครับในส่วนของสกิลที่ 1ต่อมานะครับสกิลที่ 2เมื่อใช้สกิลโดนศัตรูนะครับทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะเลือดไหลนะครับสลายไม่ได้เช่นกันแล้วก็เพิ่ม ATK นะครับให้กับตัวเองแล้วก็ตนเองได้รับเกราะเพิ่มขึ้นโอเคครับประมาณนี้ต่อมานะครับสกิลหลังปลดปล่อยเอฟเฟกต์สกิลก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดต่อมาครับสกิลที่ 2หลังปลดปล่อยก็เอฟเฟกต์สกิลก็ยังเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์แต่อย่างใดนะครับสำหรับสกิลที่ 2โอเคครับต่อมาก็ในส่วนของอัลตินะครับเอฟเฟกต์ของอัลตินะครับเมื่อใช้สกิลนะครับสลายผลบัฟของไฟศัตรูแล้วก็ตนเองได้รับเพิ่มความเสียหายนะครับก็คือโจมตีแรงขึ้นนั่นเองนะครับก็โจมตีมาพร้อมพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูนะครับก็ยิ่งศัตรูเลือดเยอะนะครับก็จะยิ่งโจมตีแรงนะครับวงเล็บนะครับสูงสุดไม่เกินพลังโจมตีของตนเองก็จะมีลิมิตดาเมจอยู่นะครับไม่ใช่ว่าตีแบบแรงมากขนาดนั้นนะครับแต่ก็แรงสำหรับศัตรูเลือดเต็มนะครับแล้วก็วงเล็บไม่สามารถสลายได้นะครับก็ฟื้นฟู HP นะครับตามค่าดาเมจที่เราทำได้แล้วก็ได้รับผลฟื้นฟู HP ต่อเนื่องด้วยนะครับก็มีแต่ฮิลกับฮิลเลยนะครับถือว่าเป็นเอฟเฟกต์ที่ดีมากทำให้ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ยืนได้นานมากเลยนะครับโอเคครับประมาณนี้ในส่วนของเอฟเฟกต์อันติต่อมานะครับสกิลช่วยลบเมื่อใช้สกิลนะครับก็ทำดาเมจนะครับทำดาเมจตามพลังชีวิตของศัตรูนะครับ 3% ก็เหมือนกับสกิลอันตินะครับยิ่งศัตรูนั้นเลือดเยอะสกิลช่วยลบของเรานั้นก็ยิ่งแรงนะครับแล้วก็สลายไม่ได้นะครับแล้วก็ได้รับผลเพิ่มพู HP ต่อเนื่องนะครับโอเคนะครับต่อมานะครับสกิลอิจิโกะเมื่อสกิลอิจิโกะติดนะครับตนเองได้รับผลเพิ่มพู HP ต่อเนื่องก็มีประมาณนี้นะครับโอเคก็สลับตัวละครนี้ในจุดเด่นหลักๆเลยนะครับที่เห็นกันก็คือจะมีดาเมจสกิลนะครับที่แรงมากๆแล้วก็บวกกับ
พาสซีฟของเจ๊แกเข้าไปนะครับคือทำให้ตัวละครเนี่ยเป็นเหมือนป้อมปราการเคลื่อนที่ยังไงงั้นเลยนะครับก็สำหรับใครที่เป็นสายกดสกิลรัวๆนะครับเดนดาเมจน่าจะชอบนะครับสำหรับตัวละครนี้นะไม่ต้องเน้นแดนหลบอะไรมากมายนะครับคือเน้นสกิลให้มันแม่นๆก็พอนะครับส่วนข้อเสียนะครับสำหรับผมก็ตัวละครนี้นะครับข้อเสียอย่างเดียวเลยก็คือมันไม่มีสกิล CC นะครับหรือว่าสกิลในการหยุดศัตรูหรือว่าใบ้ศัตรูนั่นเองนะครับแต่ก็อย่างว่านะครับมันแลกมาด้วยดาเมจสกิลที่มันแรงมากๆแล้วก็ OP สุดๆเลยก็ให้เจ๊แกอยู่ที่อันดับ6แล้วกันนะครับสลับตัวละครลัดงิคุอสูรせっかく来たんだから楽しんでいきなさいよってのはね暴かない方がいいこともあるのよท็อปไฟこんなもんじゃねえここからだろ楽しくなるのはよสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับคงไม่ต้องบอกสรรพคุณทางยามากมายนะครับสำหรับผมก็เป็นตัวละครที่ใช้คำว่าเล่นโคตรมันเลยนะครับคือแบบเล่นมันมากนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้นะโดยพาสซีฟของตัวละครเองนะครับที่เวลาเรานั้นโจมตีทำการโจมตีปกตินะครับจะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะต่างๆขึ้นมานะครับตามผลของพาสซีฟของตัวละครตัวนี้ก็อาทิเช่นติดพิษติดสถานะลดเกราะนะครับหรือว่าห้ามฟื้นฟู HP นะครับเป็นต้นและที่สำคัญเลยนะครับก็ขาดไม่ได้นะครับก็คือตัวละครนี้มันอย่างว่านะครับมันหล่อเท่มากๆแน่นอนครับความหล่อเท่ต้องมาก่อนเสมออยู่แล้วในช่องนี้นะครับในช่องของเรา ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่รายละเอียดสกิลแล้วก็พาสซีฟของตัวละครตัวนี้กันครับไป let's go こんなもんじゃねえここからだろ楽しくなるのはよสำหรับพาสซีฟของตัวละครตัวนี้นะครับการโจมตีทั่วไปนะครับและสกิลนั้นมีโอกาสที่จะติดพิษนะครับติดเลือดไหลแล้วก็ติด5ฟื้นฟู SP นะครับสถานะ3สถานะนี้ไม่สามารถสลายได้นะครับจะมีวงเล็บบอกด้านหลังแล้วก็มีโอกาสติดเลือดปอดติดอ่อนแอแล้วก็ติดผลสับสนนะครับต่อมานะครับหลังปล่อยสกิลได้รับ ADK เพิ่มวงเล็บด้านหลังสลายไม่ได้เช่นกันนะครับก็เป็นพาสซีฟที่ต่อให้จะโจมตีทั่วไปหรือว่าจะใช้สกิลโดนศัตรูนะครับก็จะมีโอกาสที่จะติดผลตามนี้เลยนะครับในส่วนของพาสซีฟต่อไปนะครับในส่วนของรายละเอียดสกิลนะครับก่อนปลดปล่อยนะครับสกิลที่1เป็นสกิลพุ่งเข้าหาตัวศัตรูนะครับมีโอกาสสูงทำให้ศัตรูนั้นติดนิ่งเงียบนะครับสลายไปได้นิ่งเงียบก็คือติดใบนั่นเองครับฟื้นฟู HP ตามความเสียหายแล้วก็สร้างโล่ป้องกันให้กับตัวเองนะครับสกิลที่1ต่อไปนะครับสกิลที่2ก็เป็นสกิลพุ่งเข้าหาตัวศัตรูนะครับมีโอกาสสูงที่ทำให้ศัตรูนั้นติดมึนงงหรือว่าติดสตันนั่นเองนะครับตนเองได้รับผลทรหดสลายไม่ได้นะครับสกิลนี้สามารถใช้ได้2ครั้งนะครับต่อมานะครับสกิลหลังปล่อยสกิลที่1ก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้านะครับเป็นสกิลพุ่งเข้าหาตัวศัตรูอยู่เหมือนเดิมนะครับเอฟเฟกต์นั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับเอฟเฟกต์ก็ยังเหมือนเดิมโอเคครับต่อไปนะครับสกิลที่2ก็ยังเป็นสกิลพุ่งเข้าหาตัวศัตรูอยู่เหมือนเดิมนะครับสกิลที่2หลังปลดปล่อยนะครับจะมีการเปลี่ยนเป็นเอฟเฟกต์อยู่นะก็จะมีผลสลายบัฟ
ของฝ่ายศัตรูนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้นะครับเพิ่มขึ้นมาก็กดต่อยสกิลยูยงคงกระพันก็เมื่อตัวละครนี้ใช้สกิลที่2นะครับในตอนที่ปลดปล่อยอยู่ใช้สกิลนี้นะครับจะทำให้ศัตรูจะทำให้ตัวละครนี้นะครับเหมือนจะมีผลอมตะอยู่ชั่วครู่นะครับระหว่างที่ใช้สกิลนะครับก็คือในระหว่างใช้สกิลนี้อยู่ถ้าศัตรูนั้นใช้สกิลอะไรมาตัวละครนี้ก็จะไม่โดนผลอะไรนะครับอาจจะเป็นผลอมตะสักครู่หนึ่งประมาณนี้นะครับต่อมานะครับในส่วนของสกิลอันติเคลื่อนที่ไปข้างหน้าของศัตรูนะครับแล้วก็เรียกอัญมณีหลายชิ้นก็เป็นตรงนี้เป็นสกิลพุ่งเข้าหาตัวอยู่เหมือนเดิมนะครับเป็นสกิลตัวสกิลเป็นสกิลพุ่งเข้าหาตัวมาเลยนะครับสำหรับตัวละครนี้มีผลนะครับเพิ่มเกราะสลายไม่ได้และเพิ่มความเสียหายคริติคอลนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มเติมนะครับในวงเล็บก็จะบอกว่าเพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูในความแข็งแกร่งนะครับ 100% อันนี้ความหมายประมาณไหนเนาะเพิ่มความเสียหายแก่ศัตรูในความแข็งแกร่งอาจจะเป็นศัตรูที่อยู่ในร่างแกร่งหรือเปล่านะครับอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเพื่อนๆมีความรู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะประมาณนี้นะครับในส่วนของสกิลอันติต่อมานะครับสกิลช่วยลบเมื่อกดใช้สกิลนะครับสลายผลบัฟของฝ่ายศัตรูแล้วก็สร้างดาเมจนะครับมีโอกาสทำให้ศัตรูนั้นติดเงียบๆนะครับสลายไม่ได้นะต่อมานะครับสกิลอิจิโกะเมื่อสกิลอิจิโกะติดนะครับตนเองได้รับผลทรหดและดาเมจคริติคอลเพิ่มเติมนะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดสกิลก็สำหรับตัวละครสุดหล่อตัวนี้นะครับอย่างที่ผมบอกมันเป็นตัวละครที่เล่นสนุกมากๆเลยนะครับในเรื่องของพาสซีฟเองผมก็คิดว่าเป็นพาสซีฟที่โกงในระดับหนึ่งอยู่นะครับสำหรับใครที่ชอบสายบูล้างผลาญน่าจะชอบเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ถึงพาสซีฟของตัวละครจะดูใช้ยากนะครับคือเราต้องเข้าไปตีศัตรูในระยะประชิดนะครับแต่ว่าสกิลต่างๆของตัวละครเป็นสกิลพุ่งเข้าหาตัวศัตรูหมดเลยนะครับทำให้เงื่อนไขในการติดพาสซีฟในการตีธรรมดาของตัวละครนี้นะครับไม่ได้ใช้ยากขนาดนั้นนะครับส่วนข้อเสียนะครับสำหรับผมมีอยู่อย่างเดียวนะครับคือตัวละครนี้มันไม่มีพาสซีฟที่สามารถติดอมตะได้นะครับจะมีมากที่สุดก็แค่สถานะทรหดที่ทำให้เรานั้นติดสถานะได้ยากขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าแค่สกิล2ตอนปล่อยนะครับทำให้มีอมตะในโชว์คู่นิดหน่อยนะครับแค่นั้นแต่ในอนาคตนะครับผมมองว่าถ้าได้มีการบัฟเพิ่มความสามารถนี้นะครับให้กับตัวละครผมบอกได้เลยว่าตัวละครนี้อาจจะติดอันดับท็อปได้เลยนะครับแต่ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับไม่รู้ว่าเกมจะมีการบัฟตัวละครนี้ขึ้นมาหรือเปล่านะครับผมอยากให้บัฟมากเลยนะเพราะว่าชอบมากนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้แต่ว่าในปัจจุบันยังไม่มีการบัฟนะครับก็เพราะฉะนั้นเอาท็อป5ไปก่อนนะครับสำหรับตัวละครอิจิโกะเขาอสูรอันดับที่4使いたくはなかったが仕方ねえ見えるか全てを焼き尽くすこの光がอิจิโกะอสูรหรือที่เรียกกันว่าโกะพระนั่นเองนะครับ
สำหรับตัวละครนี้ผมให้คำนิยามมันคือป้องปราการเคลื่อนที่ดีๆนี่เองนะครับตัวละครนี้เป็นตัวละครสกิลโจมตีระยะไกลเอฟเฟกต์สกิลต่างๆนั้นโคตรจะอลังการสุดๆโดยความสามารถของตัวละครนี้นะครับจุดเด่นก็คือพาสซีฟของตัวละครนะครับจะมีออร่าเอฟเฟกต์เพิ่มบัฟให้ผู้เล่นฝั่งเดียวกันนะครับส่วนถ้าเป็นศัตรูนั้นจะทำให้เกราะลดลงนะครับซึ่งเป็นตัวละครที่ถ้าไม่อยู่ในทีมจะทำให้ทีมนั้นหรือว่าปาร์ตี้นั้นแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะครับรวมถึงเอฟเฟกต์สกิลต่างๆที่มีเยอะมากจนจำแทบไม่ได้เลยทีเดียวนะครับถ้างั้นต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันที่รายละเอียดสกิลแล้วก็พาสซีฟกันเลยครับไป let's go 使いたくはなかったが仕方ねえ見えるか全てを焼き尽くすこの光がในส่วนของพาสซีฟของตัวละครนี้นะครับอันดับแรกจะเป็นภูมิคุ้มกันคำสาปนะครับคำสาปก็อย่างที่ว่านะครับเป็นบัฟที่ทำให้เรานั้นไม่สามารถเพิ่มบัฟอะไรให้กับตัวเราเองได้นะครับก็ตัวนี้จะมีภูมิคุ้มกันนี้อยู่ต่อไปนะครับวงแสงหรือว่าออร่านะครับ ATK ของผู้เล่นฝ่ายเดียวกันในบริเวณใกล้เคียงนะครับจะเพิ่มขึ้น 20% แล้วก็คริติคอลเพิ่มขึ้น 50% นะครับดาเมจสุดท้ายที่ทำได้นั้นเพิ่มขึ้น 20%เกราะของผู้เล่นฝ่ายศัตรูที่อยู่ใกล้นะครับจะลดลง 25%เอฟเฟกต์ทั้งหมดนี้ไม่สามารถสลายได้นะครับก็เป็นตัวละครที่ถ้าอยู่ในทีมนั้นจะทำให้ทีมนั้นหรือปาร์ตี้นั้นแข็งแกร่งขึ้นเป็นอย่างมากครับตามบัฟของออร่าตัวนี้ต่อมานะครับในส่วนของรายละเอียดสกิลที่1นะครับก่อนปลดปล่อยเมื่อใช้สกิลนะครับมีโอกาสสูงนะครับที่ทำให้ศัตรูนั้นติดมึนงงและทำให้ศัตรูตาบอดได้รับโล่และเพิ่มเกราะโจมตีนะครับและอัญเชิญพายุหมุนเพื่อสร้างเอฟเฟกต์โจมตีลอยโจมตีไล่ถอยนะครับต่อศัตรูโดยรอบก็เมื่อใช้สกิลนะครับตัวนี้จะเหมือนจะเป็นสร้างสกิลพายุเล็กๆขึ้นมารอบตัวนะครับถ้าเจอศัตรูโจมตีระยะใกล้นะครับระยะประชิดนั่นเองถ้าศัตรูตัวนั้นไม่ได้ปลดปล่อยอยู่นะครับหรือไม่มีร่างแกร่งจะทำให้ศัตรูนั้นติดชะงักหรือว่าติดลอยนะครับก็ต้องแดดหนีนะครับประมาณนี้ต่อมานะครับสกิลที่2เมื่อใช้สกิลนะครับจะลดการโจมตีและโล่ของศัตรูนะครับสลายไม่ได้และเพิ่มเอฟเฟกต์เผาไหม้นะครับวงเล็บสลายไม่ได้เช่นกันแล้วก็ลดพลังโกรธหรือว่าทำให้การปลดปล่อยนั้นยากขึ้นนะครับหรือว่าเกียนใช้ได้นะเอฟเฟกต์นี้นะครับก็เฟื้นฟู HP ตามความเสียหายนะครับที่สร้างได้สกิลนี้สามารถใช้ได้2ครั้งนะครับต่อมานะครับสกิลหลังปลดปล่อยสกิลที่1นะครับหลังปลดปล่อยนั้นไม่ได้เปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับต่อมานะครับสกิลที่2เอฟเฟกต์ของสกิลที่2นั้นมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็เมื่อปลดปล่อยนะครับจะเป็นความเสียหายเพิ่มขึ้นและรับความเสียหายที่ได้รับนะครับลดลงเป็นอย่างมากสลายไม่ได้นะครับก็ทำให้ตัวละครนี้ถึกมากๆนะครับทำให้การโจมตีและเกราะของศัตรูนะครับลดลงสลายไม่ได้เช่นกันก็เอฟเฟกต์การเผาไหม้นะครับเอฟเฟกต์นี้ยังเหมือนเดิมลดพลังโกรธของศัตรูนะครับจะมีเพิ่มเอฟเฟกต์ขึ้นมาก็คือความเสียหายจะเพิ่มขึ้นแล้วก็ดาเมจที่ได้รับจะลดลงนะครับท
ที่เพิ่มขึ้นมาหลังจากปลดปล่อยแล้วก็หลังจากปลดปล่อยสกิลนี้จะใช้ได้ครั้งเดียวนะครับจะใช้ไม่ได้2 ครั้งแล้วโอเคครับต่อมานะครับในส่วนของสกิลอันตินะครับเมื่อใช้สกิลนะครับทำการปัดเป่าบัฟทั้งหมดของศัตรูแล้วก็ลดความเร็วของศัตรูลงเป็นอย่างมากนะครับทำให้เดินอืดมากๆแล้วก็เพิ่มเอฟเฟกต์สับสนนะครับวงเล็บสลายไม่ได้ต่อมานะครับตนเองได้รับเอฟเฟกต์การสะท้อนกลับและได้รับพลังโจมตีที่เพิ่มขึ้นนะครับสะท้อนก็สะท้อนดาเมจนะครับความเสียหายของการโจมตีนะครับมาพร้อมกับค่า HP ของศัตรู 3% ก็ยิ่งศัตรูเลือดเยอะนะครับสกิลอันติของเรานั้นก็ยิ่งแรงประมาณนี้ครับแล้วก็เอฟเฟกต์ทั้งหมดนี้นะครับศัตรูนั้นไม่สามารถสลายบัฟของเราได้นะครับโอเคครับประมาณนี้ในส่วนของสกิลอันตินะครับต่อมานะครับสกิลช่วยลบเมื่อใช้สกิลนะครับสลายผลดีบัฟของตนเองทั้งหมดทำให้ศัตรูนั้นติดมึนงงหรือว่าสตันนั่นเองนะครับตนเองได้รับผลสะท้อนกลับวงเล็บสลายไม่ได้นะครับก็เป็นสกิลช่วยลบหรือว่าสกิลกองหนุนที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เอาไปใช้ต่อได้ยาวๆนะครับก็เป็นสกิลช่วยลบที่ดีมากๆโอเคครับต่อไปก็เป็นสกิลอิจิโกะนะครับเมื่อสกิลอิจิโกะติดนะครับตนเองได้รับผลทรหดสลายไม่ได้นะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นติดสับสนนะครับสลายไม่ได้เช่นกันโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดสกิลนะครับก็สำหรับตัวละครนี้ถ้าผมพูดเอฟเฟกต์อะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเอฟเฟกต์สกิลมันเยอะมากจริงๆนะครับ Nope. สำหรับตัวละครตัวนี้นะครับก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกันก็เป็นตัวละครที่มีเอฟเฟกต์สกิลนั้นหลากหลายมากๆเลยนะครับก็เป็นป้อมปราการเคลื่อนที่อย่างแท้ทรูเลยนะครับถึกทนสุดๆถ้าเทียบกับเป็นตัวละครสายสกิลโจมตีระยะไกลนะครับแถมเอฟเฟกต์สกิลนั้นยังมีความสวยงามอลังการแบบสุดๆเลยนะครับก็สำหรับเพื่อนๆนะครับหรือว่าใครถ้าชอบตัวละครแนวแบบแฟนซีหน่อยนะครับสกิลเอฟเฟกต์เท่ๆหน่อยก็จัดไปได้เลยครับสำหรับท็อป4อิจิโกะอสูรนะครับ使いたくはなかったが仕方ねえ見えるか全てを焼き尽くすこの光がอันดับที่3覚悟し合う地獄奏者逃がしはせんでสำหรับลิซ่าอสูรนะครับก็เป็นตัวละครโจมตีสกิลระยะไกลนะครับที่มีเอฟเฟกต์สกิลที่ผมคิดว่าเท่แล้วก็ดุดันเอามากๆเลยนะครับก็สำหรับผมก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับเวลาเจอตัวละครตัวนี้นะครับผมว่ามันเป็นตัวที่มันสู้ยากมากเลยนะสำหรับผมนะครับโดยจุดเด่นหลักๆของตัวละครตัวนี้นะครับคือตัวละครตัวนี้นะครับจะมีสกิลที่สามารถทำให้ศัตรูนั้นติดเผาไหม้หรือติดพิษนะครับแล้วก็ติดสถานะลดเกราะนะครับได้เป็นระยะเวลานานมากๆคือติดนานถึง30 วินาทีเลยนะครับส่วนสถานะลดเกราะนั้นจะติดอยู่นานถึง1 นาทีเลยคือถ้าเราโดนสกิลเผาไหม้หรือว่าพิษของตัวละครนี้เข้าไปนะครับคือเราอาจจะต้องรีบจบไฟท์ทันทีเลยนะครับถ้าเป็นโหมด PVP 1-1 นะครับก็ไม่งั้นเราก็จะโดนลดเลือดไปเรื่อยๆเลยนะถือว่าเป็นความสามารถสกิลที่โกงมากเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เอาละครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่รายละเอียดสกิลแล้วก็พาสซีฟสกิลของตัวละครตัวนี้กันครับ覚悟し合う地獄奏者逃
逃がしはせんで。 ในพาสซีฟนะครับของตัวละครนี้อันดับแรก ภูมิคุ้มกันปิดผนึกแล้วก็คำสาปนะครับ ก็สำหรับศัตรูนะครับที่ใช้สกิลต่างๆ ที่มีสถานะปิดผนึกหรือว่าคำสาปเข้ามาใส่ตัวละครนี้นะครับ ตัวละครนี้ก็จะไม่โดน2สถานะนี้นะครับ ก็เป็นภูมิคุ้มกันนั่นเองต่อมาครับพอไม่สามารถเพิ่มรับไม่สามารถเพิ่มบัฟเชิงลบได้นะครับในระหว่างการปล่อยสกิลก็เมื่อตัวละครนี้นะครับทำการใช้สกิลอยู่แล้วก็เมื่อศัตรูนั้นใช้สกิลต่างๆเข้ามาครับที่มีสถานะต่างๆอาทิเช่นพวกสตันมึนงงหรือว่าแช่แข็งครับหรือว่าจะเป็นสถานะดีบัฟต่างๆนะครับจะไม่สามารถติดกับตัวละครตัวนี้ได้นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้ทำการใช้สกิลอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่ายังโดนดาเมจอยู่นะครับต่อมานะครับเมื่อ HP นั้นต่ำกว่า 50% จะได้รับเอฟเฟกต์ร่างแกร่งแล้วก็ลดดาเมจนะครับเอฟเฟกต์นี้รีโคดาวทุกๆ10 วินาทีนะครับก็เมื่อ HP นั้นต่ำกว่า 50% นะครับตัวนี้ก็จะถึกขึ้นประมาณนี้ครับต่อไปนะครับในส่วนของรายละเอียดสกิลก่อนปล่อยนะครับสกิลที่ 1 เมื่อทำการใช้สกิลนะครับโดนศัตรูนะมีโอกาสสูงนะครับที่ทำให้ศัตรูนั้นติดมึนงงหรือว่าติดสตันนั่นเองนะครับแล้วก็เพิ่มการเผาไหม้ซึ่งเผาไหม้ตรงนี้นะครับอย่างที่ผมบอกมันจะติดเป็นระยะเวลาถึง30 วินาทีเลยนะครับนานมากแล้วก็วงเล็บนะครับไม่สามารถสลายได้ด้วยต่อให้ศัตรูนั้นจะปลดปล่อยนะครับหรือว่าจะติดอมตะนะครับเมื่ออมตะหายนะครับสถานะนี้ก็ยังอยู่นะถือว่าโกงมากๆเลยนะครับแล้วก็ตนเองนะครับได้รับโล่และเพิ่มฟู HP นะครับตามความเสียหายที่ทำได้ประมาณนี้ครับในสกิลที่ 1ต่อมานะครับสกิลที่ 2เมื่อใช้โดนศัตรูนะครับทำการปิดผนึกศัตรูนะครับแล้วก็เพิ่มการลดเกราะป้องกันตรงนี้เช่นกันนะครับในการลดเกราะตรงนี้จะสามารถติดได้ถึง1 นาทีเลยนะครับคือติดนานมากๆเลยวงเล็บเช่นกันนะครับไม่สามารถสลายได้แล้วก็ห้ามฟื้นฟู HP นะครับไม่สามารถสลายได้เช่นกันแล้วก็บัฟเพิ่มพลังโจมตีให้กับตนเองนะครับ ขออภัยครับต่อมานะครับสกิลหลังปลดปล่อยสกิลที่ 1นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์ไปมากอยู่นะครับจากเดิมนะครับจะเป็นการสตันนะครับแล้วก็เผาไหม้นะเมื่อปลดปล่อยนะครับจะเปลี่ยนแปลงเป็นติดแช่แข็งนะครับแล้วก็ทำให้ศัตรูนั้นติดพิษไม่สามารถสลายได้เช่นกันนะครับแล้วก็ตนเองได้รับโล่นะครับแล้วก็ผลสะท้อนกลับสะท้อนก็สะท้อนดาเมจนะครับแล้วก็ห้ามเกินฟู HP นะครับทั้งหมดไม่สามารถสลายได้เช่นกันเปลี่ยนแปลงเยอะอยู่พอสมควรนะครับหลังปลดปล่อยต่อไปนะครับสกิลที่ 2สกิลที่ 2ก็เปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์เช่นกันนะครับเมื่อใช้สกิลโดนศัตรูนะครับทำให้ศัตรูนั้นอ่อนแอนะครับไม่สามารถสลายได้รับการโจมตีและเพิ่มอัตราคริติคอลนะครับให้กับตนเองเมื่อปลดปล่อยสกิลนี้สามารถใช้ได้2 ครั้งนะครับอ่อนแอตรงนี้นะครับทำให้ศัตรูนั้นตีเบาลงนะครับประมาณนี้ครับต่อมานะครับในส่วนของสกิลอันตินะครับเมื่อใช้สกิลนะครับดูดซับความโกรธของศัตรูแล้วเพื่อนฟู HP ตามค่าความเสียหายที่ทำได้นะครับ
ปัดเป่าเอฟเฟกต์ทั้งหมด かわいいやろ เสียงลงแบบปัดเป่าเอฟเฟกต์ทั้งหมดนะครับ かわいい ก็ やろ ตรงนี้ไม่ได้เขียนไว้นะครับว่า かわいいやろ ปัดเป่าเอฟเฟกต์ดีบัฟของตัวเองหรือว่า かわいいやろ ของศัตรูนะครับ แต่ว่าถ้าใช้คำว่าปัดเป่าก็น่าจะเป็นของศัตรูนะครับ ปัดเป่าเอฟเฟกต์ดีบัฟของศัตรูทั้งหมดโอเคครับส่วนดูดซับความโกรธนี่ก็ จะทำให้ศัตรูนั้น かわいいやろ ปลดปล่อยได้ช้าลงนะครับ ดูดซับตรง かわいいやろ เกรดปลดปล่อยของศัตรูนะครับต่อมานะครับ かわいいやろ สร้างดาเมจเพิ่มเติมนะครับ かわいいやろ ในสถานะเผาไหม้หรือว่าติดพิษนะครับ かわいいやろ ศัตรูที่โดนสถานะเผาไหม้หรือว่าติดพิษอยู่นะครับ จะโดนดาเมจของอันติอันเนี้ยเข้าไปแรงขึ้น 65% นะครับ かわいい ถือ やろ ว่าแรงมากเลยนะต่อมาครับสุดท้าย かわいいやろ สำหรับศัตรูที่อยู่ในสถานะแข็งแกร่งนะครับ かわいいやろ แข็งแกร่งก็น่าจะร่างแกร่งนะ かわいいやろ ดาเมจของสกิลอันตินะครับจะเพิ่มขึ้นสูงถึง 125% เลยนะครับถือว่าแรงมาก かわいいや ป ろ ระมาณนี้นะครับในส่วนของสกิลอันติ かわいいやろ ต่อมานะครับสกิลช่วยลบเมื่อใช้สกิลนะครับ かわいいやろ ลดเกราะของศัตรูทำให้มึนงงหรือว่าติดสตันนะครับ かわいい และ やろ กำจัดวงเล็บไม่สามารถสลายได้นะครับ และลบล้างบัฟทั้งหมดตรงนี้ก็ น่าจะเป็นบัฟของศั か ตรู わい ด้วย い นะค や รับ ろ แต่ว่ากำจัดตรงนี้ก็ไม่ได้เขียนไว้นะครับกำจัดดีบัฟของตัวเองหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะ か ครับ わいいやろ ก็เป็นสกิลกองหนุนหรือว่าสกิลช่วยลบที่ かわい ดี い อี や กหนึ่งสกิลเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ใช้เล่นได้ยาวๆนะครับ ต่อมานะครับสกิลอิจิโกะเมื่อติดสกิลอิจิโกะนะครับทำการปิดผนึกศัตรูนะครับไม่สามารถสลายได้ประมาณนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดสกิลก็สำหรับตัวละครลิซ่าอสูรตัวนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายแบบกดสกิลรัวๆนะครับก็จะชอบตัวละครนี้เช่นกันนะครับสำหรับผมคิดว่าตัวมันก็เล่นง่ายนะครับและสกิลก็แรงพอสมควรนะแต่อาจจะต้องสกิลแม่นๆหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นสกิลระยะไกลนะครับศัตรูก็มีโอกาสที่จะแดนหลบได้ง่ายนะครับแถมมีเอฟเฟกต์ดีบัฟหลากหลายนะครับก็ด้วยความสามารถพาสซีฟบวกเอฟเฟกต์สกิลด้วยนะครับผมคิดว่าตัวละครนี้ก็เก่งมากนะครับสำหรับตัวละคร 2,000 มณีตอนแรกผมก็จะให้อยู่ที่อันดับที่2นะครับแต่เมื่อเทียบภาพโดยรวมตอนหยิบมาเล่นจริงๆแล้วนะครับก็เอาท็อป4ไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับตัวละครลิซ่าอสูรนะครับ 覚悟し合え地獄奏者逃がしはせんで อันดับที่2出力開始 50%、80%、充填完了いきますเอาละครับก็มาถึงท็อป2กันแล้วนะครับปืนฉีดน้ำระยะไกลสายเกลียนสำหรับตัวละครนี้นะครับจุดเด่นเลยก็คือการโจมตีปกตินะครับที่มีระยะการโจมตีที่ไกลเอามากๆอาจจะไกลเทียบเท่าได้กับอันติของตัวละครโมเกสึเลยก็ว่าได้นะครับซึ่งการโจมตีปกตินี้เองนะครับมีโอกาสที่จะทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะสตันหรือว่ามึนงงได้ด้วยนะครับแล้วก็มีดาเมจที่แรงมากๆอาจจะแรงกว่าสกิลกดใช้อีกนะครับการโจมตีธรรมดานะครับและเนื่องด้วยความสามารถตรงนี้เองนะครับทำให้ตัวละครเนี่ยเป็นตัวละครที่เกลียนเอาเรื่องเลยนะถ้าใครช่ำๆหน่อยนะครับหรือว่าคลิกเพลงคอมโบกับตัวสกิลช่วยลบไปด้วยนะครับผมถือว่าเป็นตัวละครที่เอาเรื่องสุดๆเลยนะสามารถสู้กับตัวละครระดับ
2,500 มณีบางตัวได้เลยนะครับ ถ้าพลังไม่ห่างกันมากนะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่รายละเอียดสกิลแล้วก็พาสซีฟของตัวละครนี้กันครับ 出力開始 50% 80% 充填完了行きます ในส่วนของพาสซีฟสกิลนะครับ อันดับแรกการโจมตีทั่วไปนะครับ มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 400% นะครับแบบเพิ่มขึ้นมาเยอะมากนะครับแต่ว่ามีเขียนด้านหลังตรงนี้นะครับ มันไม่ได้เป็นวงเล็บนะ บอกว่าต้องเป็นคริติคอลนะครับ ก็อาจจะต้องติดคริติคอลนะครับ ถึงดาเมจจะเพิ่มขึ้น 400% นะครับถ้าตามความหมายของตรงนี้นะครับที่เขียนบอกนะ แล้วก็ฟื้นฟู HP นะครับตามค่าดาเมจที่ทำได้ และมีโอกาสทำให้ศัตรูนั้นติดสถานะมึนงงหรือว่าสตันนะครับ ก็ตรงฟื้นฟู HP นะครับก็คือเราโจมตีปกติก็มีโอกาสที่จะเดือดเลือดเลยนะดูดเลือดนะครับจากศัตรูได้นะต่อมานะครับเมื่อ HP นั้นต่ำกว่า 50% ได้รับผลไลท์เทมทาและฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับตรงเล็บทั้งหมดนั้นสลายไม่ได้ทุก60 วินาทีนะครับรีโคดาวเอฟเฟกต์นี้1ครั้งสุดท้ายนะครับทุกครั้งที่เสีย SP ไป 4% นะครับได้รับดาเมจเพิ่ม 1% ก็ตัวละครนี้ยิ่งเลือดน้อยก็ยิ่งตีแรงนะครับเดี๋ยวขอเสริมตรงนี้หน่อยนะครับในส่วนของเมื่อ HP นั้นต่ำกว่า 50% นะครับได้รับผลและเช่นทานและฟื้นฟูนะครับแต่ว่ามันมีวงเล็บนะครับทั้งหมดสลายไม่ได้ตรงนี้นะครับตอนที่ผมเล่นจริงนะครับก็ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่านะครับก็เมื่อเอฟเฟกต์นี้เด้งขึ้นมานะครับบางครั้งผมก็ตุยเลยนะเด้งขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับคือมันโดนสลายได้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กของเกมหรือเปล่านะครับเพื่อนๆคนไหนรู้ก็สามารถอธิบายในคอมเมนต์ได้นะครับแต่ผมว่าน่าจะเป็นบั๊กนะเพราะว่ามันเขียนว่าสลายไม่ได้นะครับก็บางทีเอฟเฟกต์นี้เด้งขึ้นมาแป๊บเดียวมันก็หายไปเลยนะครับหรือว่าบางตามันก็อยู่นานนะไม่รู้ว่านั่นแหละเป็นบั๊กหรือเปล่านะครับคอมเมนต์บอกก็ได้นะต่อไปนะครับในส่วนของรายละเอียดสกิลก่อนปลดปล่อยนะครับสกิลที่1เป็นสกิลพุ่งเข้าหาตัวศัตรูนะครับก็เมื่อเราใช้สกิลนะครับโดนศัตรูมีโอกาสสูงนะครับทำให้ศัตรูนั้นติดมึนงงหรือว่าสตันนะครับตนเองได้รับผลทรหดวงเล็บสลายไม่ได้นะครับแล้วก็ได้รับโล่สลายไม่ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ตนเองแล้วก็เพื่อนนะครับถ้าอยู่ในทีมนะครับได้รับผลลดดาเมจประมาณนี้ครับในสกิลที่1ต่อไปนะครับสกิลที่2สกิลที่2ก็เป็นสกิลพุ่งเข้าหาตัวศัตรูนะครับเมื่อใช้สกิลนะครับโดนศัตรูมีโอกาสสูงนะครับทำให้ศัตรูนั้นติดนิ่งเงียบสลายไม่ได้นะครับก็นิ่งเงียบก็ติดใบนะครับตัวเองได้รับเกราะเพิ่มขึ้นและได้รับผลสะท้อนกลับนะครับสลายไม่ได้เช่นกันสะท้อนดาเมจนะครับแต่ตอนเล่นนี้รู้สึกว่าจะโดนเขาสะท้อนอย่างเดียวเลยนะ ต่อมานะครับเพิ่มพลังโกรธให้กับตนเองแล้วก็เพื่อนนะครับก็เมื่ออยู่ในทีมนะครับเวลาเราใช้สกิลนี้ใกล้เพื่อนเพื่อนของเราก็จะได้รับเกียรติการปลดปล่อยเพิ่มขึ้นนะครับเช่นกันสกิลนี้สามารถใช้ได้2ครั้งนะครับต่อมานะครับสกิลหลังปลดปล่อยก็ยังเป็นสกิลพุ่งเข้าหาตัวศัตรูอยู่เหมือนเดิมนะครับ
เอฟเฟกต์สกิลก็ยังเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงใด お休みください重点 ๆต่อมานะครับสกิลที่2包囲しましたสกิลที่2ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์ใดๆนะครับ 包囲しました แต่ว่าเมื่อปลดปล่อยนี้ 包囲 สกิลที่2จะไม่สามารถใช้ได้2ครั้งติดกันแล้วนะครับ 包囲 จะ し ใช้ได้ まし ครั้ た งเดียวโอเคครับ 包囲しました ต่อมานะครับในส่วนของสกิลอันตินะครับไม่ใช้สกิลนะครับเป็นสกิลพวกก็หาตัวศัตรูอยู่เหมือนเดิมนะเมื่อใช้สกิลนะครับสลายผลบัฟของศัตรูทั้งหมดตนเองได้รับพลังโจมตีและความเร็วนี้ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ 参ります แล้วก็ได้รับดาเมจโจมตีเพิ่มขึ้นนะครับ 参ります โจมตีมาพร้อมกับ 3% ของ SP ของศัตรูนะครับก็ยิ่งศัตรูเลือดเยอะก็จะโดนดาเมจของสกิลอันติแรงขึ้นนะครับ 参ります ก็เอฟเฟกต์ทั้งหมดนี้ไม่สามารถสลายได้ด้วยนะครับ 参ります ไม่สามารถสลายได้จริงตอนเล่นจริงไม่เห็นมีผลอะไรเลย 参ります แซวอีกแล้วนะครับหยอกแล้วก็เพื่อนพู HP นะครับตามค่าดาเมจที่ทำได้ประมาณนี้ครับในส่วนของสกิลอันติ 参ります ต่อมานะครับสกิลช่วยลบเมื่อกดใช้นะครับสลายผลบัฟของศัตรูทั้งหมดมีโอกาสสูงทำให้ศัตรูนั้นติดมึนงงหรือว่าติดสตันนะครับตนเองได้รับเพิ่มความเสียหาย 参ります ก็โจมตีมาพร้อมกับ 3% นะครับของ SP ของศัตรูแล้วก็ได้รับผลฟื้นฟู HP ต่อเนื่องนะครับเอฟเฟกต์ทั้งหมดนี้ไม่สามารถสลายได้ด้วยนะครับก็เป็น 参り ส ます กิลช่วยลบหรือว่าสกิลกองหนุนที่ดีมากๆเลยนะครับ 参ります ถึงว่าเห็นคนส่วนมากเขาเอาเนียมาถ้าเล่นตัว 2,500 มานีนะครับ ก็เอาตัวนี้มายืนเป็นตัวสกิลช่วยลบนะครับ ดีมาก 参ります ๆต่อไปนะครับสกิลอิจิโกะเมื่อสกิลอิจิโกะติดนะครับ ได้รับผลไลท์เทมทานแล้วก็เพิ่มฟู HP ต่อเนื่องนะครับวงเล็บสลายไม่ได้ในส่วนของสกิลอิจิโกะก็ดีเช่นกันนะครับก็ไลท์เทมทานก็ได้รับผลอมตะนั่นเองนะครับเป็นตัวที่ใช้ได้ยาวๆเลยครับโอเคครับในส่วนของรายละเอียดสกิลก็ประมาณนี้ครับก็สำหรับตัวละครนี้นะครับผมมองว่าใครที่เคยเล่นหรือชอบเกมแนว FPS นะครับน่าจะชอบเลยนะ เน้นวิ่งยิงเรื่อยๆนะครับพอศัตรูเข้ามาใกล้ๆก็กดสกิลสวนกลับได้นะครับก็เป็นอีกตัวที่ผมคิดว่าเก่งเกลียนสุดๆเลยนะและเล่นสนุกมากๆเลยนะครับก็จากความสามารถโดยรวมนะครับและความเกรียนนะครับให้ท็อป 2 ไปเลยสำหรับตัวละครเนมจักรกลนะครับ 出力開始 50% 80% 充填完了行きます อันดับที่ 我が剣筋Kに見切ることなどかなわぬ1เอาละครับสำหรับท็อปวันของเราเพื่อนๆก็น่าจะพอเดากันได้อยู่แล้วนะครับยังไงก็ต้องเป็น PBSP ของเราแน่นอนครับแค่ความหล่อเท่ก็กินขาดแล้วด้วยความสามารถของอติของพี่แกที่สุดจะโกงนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่แทบจะสู้ได้ทุกตัวเลยนะครับในเกมนี้ถ้าพลังไม่ห่างกันมากนะครับสำหรับผมนะแต่ด้วย movement หรือว่าท่าทางในการออกสกิล1 กับ 2นะครับที่โคตรจะช้ามากๆ
เลยเป็นข้อเสียหลักๆของตัวละครตัวนี้นะครับทำให้มันโดนสวนกลับได้ง่ายมากเมื่อไม่มีอันตินะครับก็ในข้อเสียใหญ่ๆตรงนี้เองในตอนแรกผมว่าจะให้พี่แกไปอยู่อันดับท้ายๆเลยนะครับแต่พอเล่นไปเล่นมาแล้วบวกกับการได้เจอตัวละครนี้บ่อยๆนะครับก็ทำให้ต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ผมจึงได้ไปอ่านพาสซีฟและรายละเอียดสกิลของตัวละครนี้อีกรอบนะครับซึ่งรายละเอียดพาสซีฟและสกิลตัวละครของพี่เกจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย我が剣筋Kに見切ることなどかなわぬในพาสซีฟอันดับแรกนะครับภูมิคุ้มกันห้ามฟื้นฟู HP ก็ตัวละครนี้นะครับไม่สามารถโดนบัฟห้ามการฟื้นฟู HP ได้นะครับคือตัวละครนี้สามารถฮิวเลือดได้เรื่อยๆนะครับเป็นความสามารถที่ถ้าบวกกับความสามารถสกิลต่างๆแล้วในการฟื้นฟู HP ของตัวละครนี้นะครับคือมันฟื้นฟู HP ได้มหาศาลมากๆยิ่งถ้าเล่นคู่กับตัวของคู่หูตัวหุ่นยนต์นะครับหรือว่าอิสโทมารุนั่นเองนะครับตัวคู่หูตัวใหม่นะครับก็สามารถหาได้จากกิจกรรมลัดโนชีนะครับไม่ต้องเติมด้วยก็ถือว่าถ้าเล่นคู่กันจะเป็นอะไรที่โกงมากๆนะครับต่อมานะครับหลังโจมตีได้รับผล EDK เพิ่มสลายไม่ได้นะครับก็น่าจะเป็นหลังการใช้สกิลนะครับไม่ว่าจะใช้สกิลอะไรก็ตามตัวละครนี้จะได้ EDK เพิ่มนะครับประมาณนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับทุกครั้งที่เสีย HP ไป 10% นะครับ EDK จะลดลง 1% ก็ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่ยิ่งเลือดน้อยนะครับดาเมจก็จะยิ่งเบานะครับก็เป็นข้อเสียอีกข้อเสียหนึ่งสำหรับพาสซีฟตัวละครตัวนี้นะครับต่อมานะครับรายละเอียดสกิลก่อนปลดปล่อยนะครับสกิลที่1เมื่อใช้สกิลนะครับโดนศัตรูมีโอกาสสูงทำให้ศัตรูนั้นติดมึนงงหรือว่าสตันนะครับเพิ่มค่าความโกรธให้กับตนเองหรือว่าเพิ่มเกรดปลดปล่อยนั่นเองนะครับแล้วก็ได้รับผลฟื้นฟู HP นะครับตรงนี้เป็นการฟื้นฟูต่อเนื่องนะครับแล้วก็ได้ผลลดดาเมจรวมถึงได้รับโล่ต่อเนื่องนะครับเอฟเฟกต์ตรงนี้ไม่สามารถสลายได้แล้วก็ลดความเสียหายและเอฟเฟกต์โล่ก็ได้รับโล่นะครับแล้วก็ได้รับลดความเสียหายเพิ่มเติมด้วยก็เมื่อใช้สกิลนี้ก็จะทำให้ตัวละครนี้ถึกขึ้นมาในนั่นเองนะครับติดตามกันต่อไปนะครับสกิลที่2เมื่อใช้สกิลนะครับโดนศัตรูมีโอกาสสูงทำให้ศัตรูนั้นถูกพัฒนาการนะครับหรือว่าถูกตึงไว้นั่นเองทำให้ขึ้นไหวหรือว่าใช้สกิลแดดไม่ได้นะครับหรือว่าน่าจะใช้แดนได้อยู่นะอันนี้จำไม่ได้เหมือนกันครับก็คอมเมนต์บอกก็ได้สลายไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ตนเองนะครับได้รับ EDK เพิ่มสลายไม่ได้เช่นกันนะครับแล้วก็ได้รับผลภูมิคุ้มกันนะครับผลตรงนี้ก็ประมาณว่าจะช่วยให้ติดสถานะยากขึ้นนะครับหรือว่าอาจจะไม่ติดเลยนะผลภูมิคุ้มกันนะครับโอเคครับต่อมานะครับสกิลที่1หลังปลดปล่อยนะครับมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มเอฟเฟกต์มานิดหน่อยนะครับก็มีการเพิ่มชำนาญมึนงงของตัวเองขึ้นมานะครับลิ้นพันกันครับเพิ่มชำนาญก็จะทำให้ตนเองนั้นมีโอกาสทำให้สกิลนี้นะครับติดสตันให้ศัตรูมากขึ้นนะครับประมาณนี้
แล้วก็ได้รับผลฟื้นฟู HP นะครับต่อเนื่องได้รับผลทรหดเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับที่เพิ่มขึ้นมาเมื่อปลดปล่อยนะครับสกิลนี้สามารถใช้ได้2 ครั้งโอเคครับต่อไปนะครับสกิลที่2หลังปลดปล่อยเมื่อใช้สกิลนะครับโดนศัตรูสกิลที่2ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเอฟเฟกต์นะครับเอฟเฟกต์ก็ยังเหมือนเดิมนะครับสำหรับสกิลที่2ต่อมานะครับสกิลอันติซึ่งเป็นทีเด็ดของตัวละครนี้เลยนะครับเมื่อใช้สกิลนะครับจะอยู่ยงคงกระพันนะครับในระหว่างที่ตัวนี้ทำการปล่อยสกิลอันติอยู่นะครับคือจะมีระยะเวลาในการอยู่ยงคงกระพันนี้ประมาณ2 วินะครับน่าจะ2 วิหรือ3 วินะครับก็เป็นระยะเวลานานมากเลยคือมันจะไม่โดนอะไรเลยนะครับในระหว่างที่ตัวนี้ปล่อยสกิลอยู่นะครับจะไม่โดนล็อกเป้าไม่โดนอะไรสักอย่างครับคือขี้โกงมากๆยิ่งกว่าผลอมตะอีกนะครับแล้วก็ต่อมานะครับต้องถูกโจมตีคริติคอลอย่างรุนแรงอันนี้น่าจะแปลผิดนะครับน่าจะเป็นโจมตีศัตรูด้วยคริติคอลอย่างรุนแรงนะครับคือติดที่รุนแรงมากแล้วก็สลายผลบัฟของศัตรูทั้งหมดนะครับแล้วก็ฟื้นฟู HP ตามค่าดาเมจที่ทำได้นะครับตัวเองได้รับเพิ่มความเสียหายโจมตีมาพร้อม HP นะครับสูงสุดของศัตรูตามก็ยิ่งศัตรูเลือดเยอะนะครับก็จะโดนสกิลนี้เข้าไปแรงมากแล้วก็เอฟเฟกต์ทั้งหมดนี้ไม่สามารถสลายได้นะครับก็เป็นสกิลที่เด็ดเลยนะครับสำหรับที่ BSP ของเราแล้วเป็นสกิลที่โคตรที่ประมาณนี้นะครับในส่วนของอันติต่อมานะครับสกิลช่วยลบเมื่อใช้สกิลนะครับทำให้ศัตรูนั้นติดมึนงงหรือว่าสตันนั่นเองนะครับแล้วก็สลายบัฟของศัตรูทั้งหมดและตนเองได้รับผลฟื้นฟู HP ต่อเนื่องนะครับวงเล็บสลายไม่ได้ด้วยก็เป็นสกิลกองหนุนที่ดีมากๆเลยนะครับได้รับผลฟื้นฟู HP ต่อเนื่องด้วยแล้วก็ไม่สามารถสลายได้ด้วยนะครับฟื้นฟูแรงด้วยนะดีมากๆเลยนะครับใช้เล่นต่อได้ยาวต่อมานะครับสกิลอิจิโกะเมื่อสกิลอิจิโกะติดนะครับทำให้ศัตรูนั้นติดพันธนาการนะครับสลายไม่ได้ก็ติดตึงล่างนะครับทำให้ศัตรูนั้นเคลื่อนไหวไม่ได้นั่นเองประมาณนี้ครับสำหรับตัวละคร PBSP หรือว่าท็อปวันในตัวละครระดับ 2,000 มณีของเรานะครับในคลิปนี้สำหรับเพื่อนๆนะครับใครที่อยากได้ตัวละคร 2,000 มณีเป็นตัวแรกนะครับก็ไม่รู้จะเลือกตัวละครไหนดีนะครับไม่มีตัวที่ชอบผมแนะนำตัวละครนี้ไปได้เลยครับเก่งมากๆแต่ว่าตัวมันก็อาจจะเล่นยากหน่อยนะครับต้องฝึกเดี๋ยวเล่นบ่อยๆก็จะชินนะครับในตอนที่ผมได้มาเล่นแรกๆก็กะจังหวะสกิลมันไม่ค่อยถูกนะครับมันสกิลมันช้านะครับก็ใครที่ไม่ชอบตัวละครสกิลจะช้าก็อาจจะหงุดหงิดบ้างนะครับในช่วงแรกแล้วก็เนื่องด้วยความโกงของมันนะครับส่วนมากเนี่ยจะอยู่ที่อันติเป็นส่วนใหญ่นะครับก็ถ้ากะจังหวะใช้ไม่ดีหรือว่าอันติหมดนะครับมันก็จะเป็นเหมือนเป้านิ่งเลยนะว่าตัวละครมูฟเมนต์การเดินการสกิลนะครับที่บอกว่ามันช้านะแต่ถ้าได้รู้จังหวะสกิลนะครับหรือว่าเล่นช่ำๆแล้วบวกกับอาจจะเพื่อนๆเนี่ยจะพลิกแพลงกับสกิลช่วยลบสักหน่อยนะครับมันก็จะเป็นตัวละครที่โคตร OP สุดๆสรุปนะครับ
เนื่องด้วยความสามารถโดยรวมบวกกับความหล่อเท่แล้ว ให้ท็อปวันไปเลยครับสำหรับบิโคยะ SP หรือว่าพี่เบียร์ SP ของเรานั่นเองนะครับ 我が剣筋Kに見切ることなどかなわぬ。โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับ ในการจัดอันดับตัวละคร 2,000 มณีนะครับ ก็เป็นคลิปการจัดอันดับคลิปแรกของช่องเลยนะครับผมก็ลองมาจัดดูนะครับตามความคิดเห็นของผมนะก็ถ้าอันดับตัวละครตัวไหนไม่ตรงกับความคิดเห็นของเพื่อนๆยังไงก็ หรือผมอาจจะพูดรายละเอียดส่วนไหนตกหล่นไปหรือผิดไปก็ขออภัยด้วยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับอันดับตัวละครในคลิปนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปได้นะครับผมก็อยากรู้ความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับตัวละครตัวนั้นตัวนี้ด้วยนะครับก็อยากรู้ด้วยนะครับว่าเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรบ้างโอเคครับก็น่าจะมีเท่านี้นะครับและอีกอย่างนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขออภัยเป็นอย่างสูงเลยนะครับก็หายไปนานอีกแล้วก็ถึงจะห่างหายไปนานยังไงก็ผมก็ทำเรื่อยๆนะครับไม่เลิกไม่นอน ก็ขออภัยอีกรอบด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกันเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับโอเคครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือถ้าชอบหรือเพื่อนๆอาจจะแชร์ไปให้เพื่อนที่อยากรู้เกี่ยวกับรายละเอียดตัวละครหรือระดับตัวละครนะครับก็สามารถแชร์ไปให้กันดูได้นะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับこんなもんじゃねえここからだろ楽しくない